สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมเอาละครับวิดีโอในวันนี้อิงตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่ารู้เลยว่าจะต้องเป็นวิดีโอที่เป็นประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเลยวันนี้อิงได้ลองท้าตัวเองดูนะครับว่าจะสามารถมาสร้าง Skin Cycling Routine ตามตำราคุณหมอช่วยแก้ปัญหาสิวรอยสิวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเป็น glass skin ด้วยผลิตภัณฑ์ครีมซองงบหลัก100 บาทได้หรือไม่อาทิตย์นี้เนี่ยอิงก็ได้เอาเก้าอี้พับไปนั่งชำแหละคลิกหลังกล่องครีมซองอยู่ในเซเว่นประมาณครึ่งวันนะครับจะบอกว่าตาลายมากแต่มั่นใจไงว่าของถูกและดีมันมีอยู่จริงเราแค่ต้องพกแว่นขยายไปแล้วก็ปวดตานิดนึงนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอิงคิดว่าหารูทีนที่ใช่มาได้แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคนด้วยนะครับมันก็จะมีความหมายมากๆเลยสำหรับอิงขอไม่เสียเวลาเพิ่มเติมนะครับเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะครับ Skin Cycling คืออะไรสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาใหม่นะครับเรามาทบทวนกันแบบรวดเร็วก่อนดีกว่า Skin Cycling ก็คือการใช้ Skin Care สลับวันกันนะครับจุดประสงค์ก็คือเพื่อมีวันที่จะให้ผิวเราเนี่ยได้พักจากสาร Active รุนแรงจริงๆเป็นคอนเซ็ปต์ที่มีมานานมากแล้วนะครับอิงเองก็ทำมาหลายปีแล้วแต่ว่ามันเพิ่งมาดังเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าหมอผิวหนังท่านหนึ่งที่นิวยอร์กนะครับชื่อว่า Dr. Whitney Bowe เขาได้ตั้งชื่อเทคนิคนี้อย่างเป็นทางการนะครับเรียกว่า Skin Cycling ซึ่งสูตรต้นตำรับสูตรออริจินอลของอาเจโบเขาเป็นยังไงก่อนอื่นเลยนะครับก็คือหาสกินแคร์พื้นฐานครีมกันแดดมอยส์เจอไรเซอร์แล้วก็เคลนเจอร์ที่อ่อนโยนที่ใช้ได้ทุกวันเพราะว่ารูทีนพื้นฐานที่ดีคือจุดเริ่มต้นของผิวที่ดีเลยนะครับในวันแรกนะครับให้ใช้คู่กับสกินแคร์ที่มีกรดช่วยผลัดเซลล์ผิวหรือว่า exfoliation เพื่อช่วยให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนลดการอุดตันแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสนะครับในวันที่2สลับกรดออกนะครับแล้วก็ใช้สกินแคร์ที่มีวิตามิน A ที่เป็น gold standard หรือว่ามาตรฐานที่ดีที่สุดในการช่วยกระตุ้นคอลลาเจนลดริ้วรอยลดการอุดตันและสิวนะครับแล้วก็สามารถลดจุดด่างดำได้อีกด้วยในวันที่3ให้หยุดใช้ Active ทุกอย่างเหลือแค่สกินแคร์พื้นฐานนะครับเพื่อให้เวลาผิวเนี่ยได้พักและวันต่อมาก็เริ่มต้นไซเคิลใหม่อีกรอบนึงแต่แล้วข้อดีของการทำสิ่งนี้มันคืออะไรอย่างแรกเลยนะครับจะสังเกตได้ว่า Skin Cycling เนี่ยมีส่วนผสมที่ช่วยได้แทบจะทุกปัญหาผิวเลยไม่ว่าจะเป็นสิวจุดด่างดำหรือว่าแม้แต่ริ้วรอยก็ตามเป็นอะไรที่ชาวเน็ตมากมายพิสูจน์มาแล้วนะครับแล้วก็อิงเองก็ทำมาหลายปีแล้วเช่นกันอย่างที่2นะครับมันเป็นเฟรมเวิร์กการใช้สกินแคร์ที่ช่วยตอกย้ำแล้วก็เตือนสติของเรานะครับว่าอย่าใช้ส่วนผสมแรงๆมากจนเกินไปจริงๆนี่คือกฎข้อ1ของการใช้สกินแคร์ที่อิงเน้นอยู่บนช่องนี้เป็นประจำเลยนะครับปัญหาผิวส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการใช้สกินแคร์มากเกินไปหรือว่าสกินแคร์โอเวอร์โดสนะครับทำให้เกิดการซ้ำซ้อนของส่วนผสมนะครับนำไปสู่การระคายเคืองแล้วก็อาการแพ้ตั้งสติก่อนนะครับแล้วค่อยๆเลือกสกินแคร์ทีละตัวอย่างมีเจตนาซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยอิงจะมาสาธิตให้ดูผ่านรูทีนสกินไซคลิงละกันเอาละครับวันนี้เนี่ยอิงอยากจะสร้างสกินไซคลิงรูทีนที่จริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยได้ทุกปัญหาที่ได้บอกมาเลยแหละแต่ว่าจะขอเน้นสิวแบบจุกๆเลยละกันซึ่งเดี๋ยวอิงจะสร้างรูทีนแบ่งออกเป็น4 level นะครับตาม4ระดับความรุนแรงของสิวตาม UK NHS นะครับ level 1คือสิวน้อยนะครับเป็นด่าน beginner มีสิวหัวขาวหัวดำสิวตุ่มนูนแล้วก็สิวตุ่มหนองขนาดเล็กอยู่นะครับแต่ว่ามีน้อย level 2นะครับสิวปานกลางด่านเนี้ยเริ่มยากขึ้นมาหน่อยละมีสิวตุ่มแล้วก็สิวตุ่มหนองอยู่บ้าง level 3สิวหนักนะครับคือเริ่มเข้าด่านบอสแล้วมีสิวตุ่มนูนแล้วก็สิวตุ่มหนองอยู่เยอะสิวตุ่มใหญ่ชนิดลึกอยู่บ้างนะครับแล้วก็มักมีสิวตามตัวด้วยและ level 4สิวหนักมากคือด่านบอสด่านตัวแม่นะครับมีสิวตุ่มหนองขนาดใหญ่อยู่เยอะสิวตุ่มใหญ่ชนิดลึกอยู่เยอะด้วยนะครับเรามาเริ่มจากรูทีนสิว level 1ด่าน beginner กันก่อนเลยละกันสิ่งที่ต้องใช้ทุกวันในรูทีน skin cycling นะครับก็คือ cleanser moisturizer แล้วก็ครีมกันแดดเน้นเลือกตัวที่อ่อนโยนที่ไม่มี active หรือว่าส่วนผสมรุนแรงอยู่นะครับสำหรับตัว cleanser เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าอิงหานานมากเพราะว่าในเซเว่นหรือว่าผลิตภัณฑ์ราคาใกล้เคียงกันเนี่ยมีแต่ตัวที่แห้งตึงที่ค่า pH สูงๆทั้งนั้นเลยใช้สารทำความสะอาดแรงๆนะครับที่ใช้เสร็จแล้วรู้สึกว่าผิวแห้งแบบเอียดๆเลยซึ่งเป็นบาปต่อผิวมากเพราะว่ารบกวนกรอบป้องกันผิวนะครับแล้วก็สามารถนำไปสู่การระคายเคืองทำให้สิวแย่ลงกว่าเดิมแต่ว่าตัวหนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนกับแสงสว่างที่เปล่งประกายออกมาจากเชลฟ์สำหรับอิงเลยเนี่ยก็คือตัว Cetaphil Gentle Skin Cleanser ราคาแค่130 บาทสำหรับ59 ml อันนี้ก็เป็นสูตรที่เขาอัปเดตมาจากปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็คือทันยุคสมัยมากขึ้นเยอะเลยเขาใช้สารทำความสะอาดตัว Sodium Cocoyl Isothianate นะครับเป็นตัวที่อ่อนโยนมากๆเลยนะครับแล้วก็มีกลีเซอรินกับพาเทนอลที่สามารถช่วยดึงน้ำเข้าผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมนะครับแล้วก็ส่วนผสมมีอยู่แค่10 ตัวเท่านั้นทำให้อิงคิดว่าเป็นตัวที่เหมาะกับคนที่มีปัญหาสิวมากๆเลยนะครับเพราะว่าโอกาสในการแพ้แล้วก็ระคายเคืองเนี่ยค่อนข้างต่ำมากเป็นตัวที่ทำความสะอาดผิวได้โดยที่ไม่ทำให้ปัญหาแย่ลงกว่าเดิมวั
What more can you ask for in a cleanser นะครับแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามนะครับว่าคุณอิงถ้าเกิดมันล้างแล้วไม่เอียดเนี่ยมันแปลว่ามันไม่สะอาดหรือเปล่าความอ่อนโยนของ cleanser เนี่ยมันต้องแลกมากับความไม่สะอาดหรือเปล่าคำตอบก็คือก็ใช่นั่นแหละโดยความหมายแล้วเนี่ยสารทำความสะอาดที่มีความอ่อนโยนเนี่ยก็คือสารทำความสะอาดที่มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดน้อยลงแต่อย่าลืมว่าหน้าของเราเนี่ยมันไม่ใช่จานสกปรกนะครับมันไม่ใช่โถสุขภัณฑ์เนาะไม่ได้ต้องใช้อะไรที่รุนแรงขนาดนั้นก็สามารถทำให้ผิวเนี่ยสะอาดแล้วนะครับเพียงแค่คุณต้องล้างอย่างถูกวิธีก่อนซึ่งอันเนี้ยอิงเชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะอาจจะกำลังทำผิดพลาดอยู่นะครับเวลาล้างหน้าเนี่ยเราควรจะถูประมาณ 30-60 วิโดยประมาณนะครับเพราะว่าสารทำความสะอาดหรือว่า surfactant เนี่ยเขาหน้าตาเป็นลูกบอลแบบนี้เวลาที่เราถูน้องลงบนหน้าเนี่ยน้องก็จะค่อยๆดึงสิ่งสกปรกต่างๆให้เข้าไปอยู่ตรงกลางลูกบอลนี้นะครับมันเป็นเหมือนกับเรือนจำสิ่งสกปรกทุกคนแล้วถึงเวลาเนี่ยทั้งลูกบอลนี้มันก็จะถูกล้างออกไปกับน้ำนะครับซึ่งยิ่งเราถูเท่าไหร่เนี่ยเจ้าสิ่งสกปรกพวกเนี้ยมันก็จะยิ่งเข้าไปในลูกบอลได้มากยิ่งขึ้นยิ่งถูเร็วสิ่งสกปรกก็ยิ่งเข้าไปเร็วนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราถูแบบสปีดมนุษย์ทั่วไปทุกคนมันก็จะใช้เวลาประมาณ30-60 วินี่แหละถึงจะทำให้ผิวของหน้าของเราสะอาดนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ moisturizer จริงๆรู้สึกว่าเป็นขั้นตอนที่ครีม2ช่วงนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับมีตัวเลือกดีๆอยู่เยอะเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอิงก็เพิ่งแนะนำตัว Clear Nose กับสีจันไปเนาะคิดว่าใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับสามารถย้อนไปดูรีวิวตัวนั้นได้แต่วันนี้เนี่ยอยากจะมาพูดถึงอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับเผื่อว่าจะเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆได้ก็คือตัว Cute Press Calming Cica Sleeping Mask นะครับราคาแค่39 บาทสำหรับ10 กรัมคือถ้าเทียบกันระหว่าง3ตัวนี้นะมันแทบจะเหมือนกันเลยแหละทุกคนเขาจะเน้นพวก humectant ช่วยดึงน้ำเข้าผิวนะครับ Cute Press เนี่ยจะมีตัว glycerin trehalose panthenol แล้วก็ hyaluronic acid คล้ายๆกับอีก2ตัวเลย Cute Press กับสีจันเนี่ยเขาจะเด่นด้านส่วนผสมปลอบประโลมผิวเป็นหลักนะครับพวกสารสกัดจากใบบัวบกจัดเต็มเลยนะครับสามารถช่วยลดความแดงการอักเสบแล้วก็การระคายเคืองได้แต่ทาง Clear Nose เนี่ยเขาจะไปอีกทางนึงนะครับเขาจะเน้นพวกเซรามายด์กับไนซินามายด์ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวมากกว่านะครับก็แล้วแต่เลยว่าใครต้องการแก้ไขปัญหาไหนมากกว่ากันส่วนเนื้อสัมผัสเนี่ยก็คล้ายกันมากๆเช่นกันนะครับ Cute Press เขาก็จะเป็นเจลใสนะครับที่สามารถเกลี่ยได้ง่ายชุ่มชื้นดีนะครับแล้วก็ซึมเร็วด้วยที่สำคัญก็คือไม่มีน้ำหอมเหมือนกันด้วยนะครับเอาจริงๆนะอิงว่าเป็นตัวเลือกที่ดีทั้ง3ตัวเลยแต่อย่างหนึ่งที่อยากเตือนเอาไว้นะครับก็คือในขั้นตอน moisturizer เนี่ยอย่าใช้พวกเจลซองว่านหางจระเข้อย่างเดียวนะครับเพราะตัวพวกนั้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีสารกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวเท่าไหร่นะครับทาแล้วเนี่ยชุ่มชื้นไม่เพียงพอแล้วก็ไม่สามารถปกป้องผิวจากพวกสาร active แรงๆช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็พวกวิตามิน A ใน skin cycling routine นะครับมาถึงขั้นตอนต่อไปใน level 1นะครับครีมกันแดดตัวที่คิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับที่เขาเพิ่งจะทำแบบซองเนี่ยก็คือตัว Nivea Sun Oil Control SPF 50+ PA+ 3ราคา29 บาทสำหรับ7 ml นะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้ฟิลเตอร์กันแดดรุ่นเก่าเป็นหลักนะครับมีทั้งหมด4ตัวด้วยกันแล้วก็มีรุ่นใหม่1ตัวซึ่งอิงเข้าใจได้นะครับเพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างย่อมเยาวมากแล้วก็ได้ค่าการป้องกันที่สูงประมาณนึงนะครับ SPF 50+ PA+ 3ทดสอบแบบ in vivo หรือว่าบนผิวมนุษย์จริงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นค่าที่ได้ก็น่าเชื่อถือเลยทีเดียวต่างจากครีมซองอีก 99% ในตลาดนะครับที่เขาทดสอบแบบ in vitro เท่านั้นหรือพูดง่ายๆว่าทดสอบบนจานเท่านั้นนะครับความเชื่อถือเนี่ยมันก็จะน้อยกว่ามากเลยสำหรับอิงนะจุดเด่นของตัวนี้ก็คือเนื้อของเขาน่าใช้มากเป็นเจลโลชั่นที่นุ่มนะครับเกลี่ยง่ายแล้วก็บางเบามากเลยเซ็ตตัวแบบเร็วมากนะครับกระพริบตาก็คือเซ็ตตัวแล้วนะครับเป็นแมตต์ฟินิชด้วยนะครับเพราะว่าเขามีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กอยู่เยอะทำให้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันระเหยออกจากผิวได้เร็วนะครับสบายผิวแล้วก็เหมาะกับคนผิวมันมากๆเลยขอย้ำอีกทีนะครับว่าคนที่มีผิวมันเนี่ยแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กควรจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณเลยหยุดฟังใครที่ชอบใส่ร้ายน้องได้แล้วน้องคือส่วนผสมฮีโร่ในกันแดดคุมมันเลยนะครับถ้าเป็นละครคุณธรรมเนี่ยน้องจะรับบทที่จริงแล้วหนูไม่ใช่คนสวนหนูคือทายาทโดยธรรมคนสุดท้ายของตระกูลกันแดดสิริแล้ววันนี้หนูมาทวงคืนสิ่งที่เป็นของหนูมาโดยตลอดโอเคแล้วเขาก็มีส่วนผสมของคาร์นิทีนอยู่ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยคุมความมันได้เพิ่มเติมแล้วก็มีสารสกัดจากรากชะเอมเทศช่วยลดอาการอักเสบได้ด้วยนะครับก็เหมาะกับคนที่มีสิวอักเสบด้วยและเชื่อไหมว่าตัวนี้ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับโอเคครับทีนี้เนี่ยเรามาดูขั้นตอนกรดใน Skin Cycling Routine กันต่อดีกว่าเป็นตัวที่อิงเพิ่งพูดอยู่ในวิดีโออาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันนะครับว่าอิงชอบมากเป็นหนึ่งในตัวช่วยสิวออกใหม่ที่คิดว่าน่าสนใจที่สุดณตอนนี้เลยซึ่งทางแบรนด์เขาก็ดีใจมากเลยนะครับที่อิงพูดถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เลยติดต่อม
มานะครับแล้วก็สปอนเข้าให้อิงช่วยพูดถึงอีกรอบหนึ่งอาทิตย์นี้ได้ไหมก็ตอบรับเลยสิครับรออะไรล่ะช่องนี้ไม่มีเงินเลี้ยงก็คือทำต่อไม่ได้นะครับทุกคน Banobaki Acne and Pore Korean Morning Mask ราคา49 บาทสำหรับ15 กรัมนะครับเหตุผลที่ชอบตัวนี้เพราะว่าคิดว่ามันเป็นตัวที่อ่อนโยนมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถช่วยทั้งสิวแล้วก็รอยสิวไปได้พร้อมๆกันเลยเขามีกลุ่มส่วนผสมที่เรียกว่า Double Trapping Technology นะครับเป็นนวัตกรรมที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาเอาส่วนผสมต่างๆมากักเก็บในรูปแบบพิเศษนะครับทำให้น้องเนี่ยซึมเข้าผิวได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับตัวที่เขานำมากักเก็บในรูปแบบนี้เนี่ยมี4ตัวด้วยกันนะครับมี Salicylic Acid นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยได้ทั้ง4ปัจจัยของการเกิดสิวเลยมี Centella Asiatica หรือว่าสารสกัดจากใบบัวบกช่วยปลอบประโลมผิวนะครับลดอาการระคายเคือง Tranexamic Acid นะครับช่วยลดความแดงแล้วก็รอยดำได้ดีแล้วก็ Dragon's Blood Extract นะครับมีฤทธิ์ของการช่วยสมานแผลนะครับทำให้แผลจากการกดสิวเนี่ยหายได้เร็วยิ่งขึ้นนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มี Panthenol นะครับหรือว่าวิตามิน B5 สามารถช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการอักเสบแล้วก็วิตามิน C 4 รูปแบบเลยนะครับสามารถช่วยลดรอยสิวได้ดีมากๆเนื้อของเขาก็จะเป็นเจลใสนะครับที่เซ็ตตัวแบบแมตต์เลยเหมาะกับคนที่มีผิวมันแล้วก็เป็นสิวมากๆเลยนะครับและแน่นอนก็ไม่มีน้ำหอมเช่นกันละครับตัวต่อไปนะครับเป็นวิตามิน A ซึ่งบอกเลยว่าวิตามิน A เนี่ยหายากมากแบบรูปแบบซองหรือว่าขายในเซเว่นนะครับคือเซกเมนต์ตลาดเนี่ยแทบจะไม่มีใครทำวิตามิน A เลยนะครับเพราะว่าราคาต้นทุนมันน่าจะสูงแล้วก็เป็นตัวที่ฟอร์มูเลตได้ค่อนข้างยากมากด้วยนึกอยู่นานมากนะครับแต่ว่าจำได้ว่าเมื่อต้นปีนี้เนี่ยอิงเคยใช้อยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วเป็นตัวที่ส่วนผสมใช้ได้เลยนะครับก็คือตัว Provamed Acne Retinol A Gel ราคา137 บาทสำหรับ10 กรัมตัวเนี้ยหายากนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์เอาไว้ด้านล่างเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องมาทบทวนกันนิดนึงนะครับเพราะว่าวิตามิน A มันมีหลายรูปแบบมากเนอะเดี๋ยวอิงจะไล่จากซ้ายไปขวาหรือว่าเบาไปแรงสุดนะครับ Retinol Palmitate Retinol Retinaldehyde แล้วก็ Tretinoin นะครับหรือว่า Retinoic Acid ซึ่งแน่นอนว่าไล่จากซ้ายไปขวาเนี่ยตัวที่ยิ่งแรงเนี่ยมันก็จะยิ่งเห็นผลเร็วนะครับแต่ว่ามันก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการระคายเคืองด้วยเพราะว่าเม็ดตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ลำดับ2จากซ้ายสุดนะครับเป็นตัว Retinol ก็คือไม่ได้แรงมากแต่ว่าก็เป็นตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากๆเลยนะครับ Retinol เนี่ยเขาช่วยได้แทบจะทุกปัญหาผิวเลยทุกคนเพราะว่าเขามีกลไกการทำงานที่ Amazing มากอย่างแรกเลยนะครับมันสามารถลงไปจัดเรียบเรียงเซลล์ของเรานะครับให้มัน organize มากขึ้นพูดง่ายๆว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยผลัดเซลล์ได้เป็นปกติมากขึ้นก็เลยลดโอกาสที่จะเกิดสิวในอนาคตนะครับนอกจากนี้ Retinol ก็สามารถจับกับเม็ดสีเมลานินนะครับทำให้มันผลิตออกมาได้น้อยลงก็เลยสามารถช่วยลดจุดด่างดำได้แล้วก็น้องเนี่ยยังสามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ลดริ้วรอยได้อีกซึ่ง Provamed ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเน้นสิวหลักๆเลยนะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของ Zinc PCA เข้ามาด้วยตัวนี้ก็จะสามารถช่วยลดความมันแล้วก็สามารถช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้เพิ่มเติมด้วยนะครับเนื้อเขาก็จะเป็นเจลที่ใช้ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยสำหรับอิงเนี่ยวิธีใช้ตระกูลวิตามิน A ที่ถูกต้องนะครับก็คือต้องทาทั่วหน้าแล้วก็ทาสม่ำเสมอแม้สิวจะหายแล้วก็ต้องทาต่อนะครับเพราะว่าเป็นส่วนผสมที่ควรหวังผลแบบ long term หรือว่าระยะยาวแล้วมันสามารถช่วยป้องกันไม่ให้สิวเนี่ยเกิดใหม่ได้ด้วยนะครับแปลว่าข้อเสียของสิ่งนี้นะคือมันให้มาน้อยมากทุกคนใช้หมดเร็วมากๆเลยนะครับถ้าใครมีงบเยอะเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้ออะไรที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยละครับและนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดใน Skin Cycling Routine สิวระดับ1ของเรานะครับเพื่อทบทวนนะครับรูทีนพื้นฐานตัว Cleanser Moisturizer กับกันแดดตัวเนี้ยใช้ทุกวันโดยวันที่1เนี่ยใช้คู่กับตัวเซรั่มกรดเช้าเย็นหรือว่าวันละครั้งก็ได้นะครับวันที่2สลับกรดออกนะครับแล้วก็ใช้ตัววิตามิน A แทนตัวนี้แนะนำว่าให้ใช้แค่ช่วงตอนเย็นเท่านั้นนะครับวันที่3พักทั้งกรดและวิตามิน A โดยใช้แค่รูทีนพื้นฐานนะครับหลังจากนั้นในวันที่4เนี่ยก็กลับมาเริ่มต้นไซเคิลใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับทีนี้เนี่ยเรามาดูรูทีนสาธิตสิวเลเวล2กันบ้างดีกว่าสำหรับคนที่มีปัญหาสิวมากขึ้นนะครับอิงก็แนะนำว่าให้หาส่วนผสมช่วยเรื่องสิวเข้ามาเพิ่มยกตัวอย่างเช่นการสลับตัว Cleanser Cetaphil ออกนะครับทดแทนด้วยตัวอย่าง Neutrogena Deep Clean Acne Foaming Cleanser ราคา87 บาทสำหรับ40 กรัมตัวนี้เขาก็มีส่วนผสมของ Salicylic Acid อยู่ 0.5% นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ออกทางอ่อนโยนนะครับแล้วก็อยู่ในขั้นตอนล้างออกด้วยมันก็จะไม่ได้รุนแรงจนเกินไปก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยได้ทั้ง4ปัจจัยของการเกิดสิวเลยนอกจากนี้เนี่ยในนี้เขาก็มีส่วนผสมของ IPMP ด้วยนะครับเป็นสารกันบูดที่สามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้สารทำความสะอาดในนี้เนี่ยเขาก็จะออกทางอ่อนโยนเหมือนกันนะครับล้างแล้วก็ไม่ได้แห้งตึงหรือว่ารบกวนเกราะป้องกันผิวนะครับเหมาะกับการเสริมเข้ามาในรูทีนสิวระดับปานกลางแบบไม่ได้ซ้ำซ้อนหรือว่ามากจนเกินไปสำหรับ Moisturizer เนี่ยเองคิดว่าเป็นตัวเดิมก็ได้นะครับจะเป็น Cute Press สีจันทร์หรือว่าตัว Clear Nose ก็ได้ส่วนในขั้นตอนกันแดดเนี่ยก็อาจจะเป็น Nivea ก็ได้นะครับหรือว่าสำหรับคนที่อยากจะได้ส่วนผสม Active เพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับตัว Mitsumi UV Acne Matte Serum ราคา49 บาทสำหรับ6 กรัมตัว
ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีส่วนผสมของ salicylic acid อยู่เช่นกันนะครับใส่มาให้ในปริมาณ 1% ถามว่ามันจะซ้ำซ้อนกับในตัว Neutrogena ไหมก็อาจจะนะ 0.5% แบบล้างออกกับ 1% แบบ leave on ก็ยังถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับแต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนเลยถ้ารู้สึกว่าแรงจนเกินไปเนี่ยก็กลับไปใช้ตัว Nivea เหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ว่านอกจากนี้เนี่ยใน Mitsumi ตัวนี้เขาก็มีส่วนผสมของ tea tree นะครับสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้แล้วก็ส่วนผสมตัวหนึ่งชื่อว่า polylysine นะครับเป็นตัวที่มีงานวิจัยใหม่มากนะครับเพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้วเลยชี้ว่าสามารถช่วยลดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้เช่นกันนะครับอิงว่าตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยในส่วนของฟิลเตอร์กันแดดนะครับตัวนี้เขาเคลมว่าเขาเป็น hybrid sunscreen มันเป็นกันแดดเคมีล้วนนี่แหละมีฟิลเตอร์รุ่นเก่าทั้งหมด4ตัวนะครับแล้วก็รุ่นใหม่มาให้1ตัวได้ค่าการป้องกัน SPF 50 บวก PA บวก C โดยทดสอบแบบแค่ in vitro หรือว่าบนจานเท่านั้นนะครับเนื้อของเขาก็จะเป็นครีมที่เกลี่ยง่ายนะครับไม่ได้ซึมหรือว่าเซ็ตตัวเร็วเท่ากับตัว Nivea แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับไม่ได้เหนอะหนะแล้วก็เหมาะกับคนที่มีผิวมันแล้วก็เป็นสิวนะครับที่สำคัญก็คือไม่มีน้ำหอมด้วยเช่นกันส่วนในขั้นตอนกรดหลักนะครับก็ใช้บาโนบากิตัวเดิมก็ได้นะครับและวิตามิน A ก็ใช้ตัว Provabet ตัวเดิมก็ได้เช่นกันเพื่อสรุปรูทีน Skin Cycling สิวระดับ2นะครับรูทีนพื้นฐานที่ใช้ทุกวันก็จะมี Cleanser กรด Moisturizer แล้วก็กันแดดที่อาจจะมีกรดหรือว่าอาจจะไม่มีกรดก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าผิวของคุณรับไหวไหมโดยวันที่1เนี่ยใช้คู่กับเซรั่มกรดเพิ่มเติมและวันที่2ก็ใช้คู่กับเซรั่มวิตามิน A นะครับวันที่3พักผิวโดยใช้แค่รูทีนพื้นฐานหลังจากนั้นก็เริ่มต้นไซเคิลใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเอาละครับมาถึงด่านบอสสุดท้ายนะครับสิวระดับเลเวล3ถึง4สำหรับสิวรุนแรงนะครับอิงแนะนำว่าให้เริ่มต้นจากการหารูทีนพื้นฐานเช่นกัน Cleanser Moisturizer แล้วก็กันแดดนะครับที่ใช้แล้วไม่แพ้ไม่ระคายเคืองหลังจากนั้นเนี่ยให้ปรึกษาคุณหมอสำหรับแผนการรักษานะครับอาจจะมียาทาและหรือยากินนะครับเพราะสิวประเภทรุนแรงเนี่ยไม่สามารถและไม่ควรที่จะรักษาด้วยสกินแคร์อย่างเดียวซึ่งอันนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็จะเป็นแผนที่ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าคุณหมอจะวินิจฉัยแบบไหนในฐานะคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนหนึ่งเนี่ยอิงก็ไม่สามารถที่จะข้ามเข้าไปในขอบเขตของยาได้นะครับแต่ก็ยังแนะนำว่าให้หารูทีนพื้นฐานที่ดีนะครับค่อยๆเลือกสกินแคร์อย่างมีเจตนาเข้าใจเลยว่าปัญหาสิวรุนแรงเนี่ยเป็นอะไรที่รักษายากมากๆแล้วมันก็ส่งผลต่อ wellness หรือว่าสุขภาพจิตของเรามากๆเลยยังไงถ้าเกิดมีคำถามอะไรเนี่ยก็ลองพิมพ์มาได้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวอิงจะคอยมาตอบให้ละครับวันนี้เนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นเช่นเคยนะครับว่างบจำกัดเนี่ยไม่ควรจะเป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคเลยดาวแค่ต้องมองหาแล้วก็อ่านส่วนผสมให้เป็นเท่านั้นเองขอเน้นว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนคนไหนมีงบน้อยหรือว่ามากกว่าเนี่ยลองเอาคอนเซปต์ต่างๆที่อธิบายเนี่ยไปปรับใช้ดูได้เลยนะครับไม่ต้องลอกผลิตภัณฑ์หรือว่าสิ่งที่แนะนำไปใช้แบบ 100% นะครับจำไว้ว่านอกจากงบจะต่างแล้วเนี่ยผิวของเราก็ต่างกันหมดเลยให้ฟังผิวตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็เลือกสิ่งที่เหมาะที่สุดกับผิวตัวเองให้ได้และอยากฝากไว้ด้วยนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดคุณมีงบเนี่ยให้ลองซื้อขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาอาจจะคุ้มค่ากว่าในระยะยาวแล้วก็สามารถช่วยลดขยะได้ด้วยนะครับสกินแคร์ซองพวกนี้เนี่ยรีไซเคิลไม่ได้นะครับแล้วก็ลองหาวิธีการซื้อจากแบรนด์โดยตรงหรือว่าจากร้านค้าทั่วไปหรือว่าร้านค้าแถวบ้านก็จะดีนะครับช่วยลดการพึ่งพาธุรกิจรายใหญ่ที่ผูกขาดด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย